วัสดีค่ะอันนี้เราก็อยู่ที่บ้านนะคะเดี๋ยวเราจะไปอ่านบทที่บ้านกันค่ะอันนี้เรากำลังเดินนะคุณอย่ามาว่าเราไปทำมาม่ากินกันเราไปทอดไข่กันนะคะอันนี้ก็ให้กันต่อตั้งที่ตรงนั้นเลยค่ะเพราะว่าหมานี้จะใหญ่แพมเพิร์ดค่ะไปกันเราไปทำไข่กันนะคะคือเดียวปะแต่เป็นผู้หญิงใส่ชุดในบ้านนะคะเราเป็นแบบเรามาทำกันอันนี้กระทะนี้ไม่ล้างกระทะยังไม่ล้างทุกคนอันนี้ไม่ได้ทำนะคะเพราะว่ากระทะยังไม่ได้ล้างนะคะกระทะยังไม่ได้ล้างนะคะแต่เราสวยแล้วเนาะ